สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เที่ยวทิเบตหลังคาโลกครั้งแรกในชีวิตนะคะคิดว่าเป็นทริปในฝันของหลายๆคนเลยล่ะคืนแรกที่ไปถึงเฉินตูได้เข้าพักโรงแรม5 ดาวนะคะแต่เราพักแค่4 ชั่วโมงค่ะก็ต้องไปที่สนามบินต่อเครื่องไปลาซาต่อนะคะพอเห็นป้ายสนามบินก็ตื่นเต้นสุดชีวิตเลยนะคะสนามบินกงกานะคะ ทริปนี้ต้องไปกับบริษัททัวร์อย่างเดียวตามที่รัฐบาลจีนกำหนดนะคะเขาไม่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้าไปทิเบตเองค่ะราคาทัวร์เนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทกลุ่มเราจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะลูกทัวร์ทั้งหมด11ชีวิตพอทุกคนขึ้นรถทัวร์เสร็จเนี่ยเริ่มงงกันแล้วละว่าทำไมนอกจากคนขับไกด์แล้วก็ยังมีตำรวจประจำรถอีก1 นายนะฮะเขาจะไปกับเราทุกที่บางที่ก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนตำรวจขึ้นมาด้วยนะคะคอยสังเกตการไปตลอดวันแรกที่ไปถึงทิเบตเนี่ยในกลุ่ม11 คนมี6 คนร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้เพราะทิเบตเนี่ยจะเป็นพื้นที่สูงออกซิเจนน้อยนะคะหายใจลำบากจะทำให้คนเหนื่อยง่ายนะคะพี่ๆทั้ง6 คนที่มีอาการแพ้พื้นที่สูงซื้อยากินป้องกันตั้งแต่คืนที่พวกเรามาถึงเฉินตูแล้วนะแต่ก็ยังแพ้อีกค่ะบางคนเนี่ยต้องพึ่งกระป๋องออกซิเจนใช้บริการถุงออกซิเจนในโรงแรมบ้างบางคนเนี่ยอาการหนักหน่อยเนี่ยต้องตามหมอมาดูแลนะค่าหมอก็ต้องจ่ายต่างหากโปรแกรมทัวร์วันแรกเนี่ยพาไปตำหนักนอบุลิงคาค่ะหรือพระราชวังฤดูร้อนซึ่งแปลว่าสวนอัญมณีถูกสร้างขึ้นในปีคศ1740โดยองค์ดาไลลามากที่7และสร้างเพิ่มเติมจากองค์อื่นๆนะคะเป็นสิ่งก่อสร้างหนึ่งในกลุ่มโบราณสถานพระราชวังโปตาลาซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศ2001นะคะนอบุลิงกาเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำลาซาห่างจากพระราชวังโปตาลาไปทางตะวันตกประมาณ2 กิโลเมตรมีทั้งหมด374 ห้องซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดที่ชาวทิเบตได้สร้างขึ้นตั้งแต่ดาไลลามาองค์ที่7และดาไลลามาทุกองค์เนี่ยจะต้องเข้ามาศึกษาวรรณคดี พระคัมภีร์และธรรมะที่นอบุลิงคาก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งและใช้เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงฤดูร้อนส่วนวันที่2เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะคะพระราชวังโปตาลาค่ะหรือพระราชวังฤดูหนาวตั้งอยู่บนยอดเขาสูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,700 เมตรค่ะตัวอาคารเนี่ยจะสูง13 ชั้นมีห้องต่างๆ 1,000 ห้องนะคะเริ่มสร้างตั้งแต่ปีคศที่7โดยกษัตริย์ทรงเซินกัมโปนะคะเริ่มแรกเนี่ยเขาต้องการสร้างเป็นตำหนักให้แก่มหาสีชาวจีนและชาวเนปาลของพระองค์เองนะคะต่อมาเนี่ยทรงก็ใช้เป็นสถานที่ศึกษาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าภายในพระราชวังเนี่ยได้แบ่งออกเป็น3 ส่วนนะคะวังขาวเนี่ยจะเป็นส่วนของสังฆวาสและพระราชวังส่วนวังแดงเนี่ยสร้างเสร็จหลังจากวังขาวเกือบ50 ปีนะคะเป็นส่วนของพุทธวาสสำหรับใช้ทำกิจของสงฆ์และบรรจุพระศพขององค์ดาไลลามะนะคะและส่วนที่เชื่อมที่เป็นสีเหลืองเนี่ยใช้สำหรับเก็บพระไตรปิฎกนะคะระหว่างทางเดินลงเขาเนี่ยเราจะเจอชาวทิเบตมากราบท่าอาสดังคประดิษฐ์นะคะทั้งวันคนที่จะทำกราบท่านี้ได้เนี่ยต้องมีจิตศรัทธาอันแรงกล้าถึงจะทำได้นะคะเพราะว่าเป็นท่ากราบที่ถือว่ายากที่สุดในบรรดาท่ากราบทั้งหมดเพราะต้องทุ่มเททั้งแรงกายและใจในการกราบมากกว่าท่าอื่นทั้งหน้าผากหน้าอกฝ่าเท้าฝ่ามือ2 ข้างเข่าทั้ง2และปลายเท้าทั้ง2เนี่ยต้องสัมผัสธรณีนะน้องทิเบตคนนี้เนี่ยเขาจะตามมาขอเงินพี่ไกด์ชาวไทยค่ะส่วนอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องไปคือวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทิเบตวัดโจคังหรือภาษาจีนเรียกว่าต้าเจาชื่อนะคะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวทิเบตสร้างในปีคศ620ถึง649นะคะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่มเหสีชาวจีนและเนปาลเนี่ยนำเข้ามายังทิเบต
ศิลปะการก่อสร้างมีจุดเด่นตรงที่สถาปัตยกรรมเป็นศิลปะผสมระหว่างทิเบตจีนเนปาลและอินเดียนะคะชาวทิเบตจะมาบูชาด้วยการทำประทักษิณหรือเดินวนขวาให้เกิดสิริมงคลและกราบอัสดางคประดิษฐ์ทั้งวันหน้าประตูวัดตั้งแต่เช้าไปจนถึงตอนเย็นนะคะพอเดินออกมาจากวัดโจคังเนี่ยด้านหลังจะเป็นตลาดขายของเก่าค่ะพอดีพวกเรารู้จักกับเพื่อนชาวทิเบตคนหนึ่งเขามีร้านค้าอยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยไปเยี่ยมแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปกับภรรยาของเขานะโปรแกรม2วันแรกที่พาเที่ยวมรดกโลกทั้ง3แห่งเนี่ยก็เรียบร้อยนะคะส่วนวันที่3เนี่ยพวกเราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อนั่งรถไฟแล้วก็ต่อรถอีกหลายชั่วโมงนะคะภายในรถไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแออัดแล้วก็วุ่นวายนิดนึงนะส่วนชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวทิเบตนะคะที่นั่งข้างๆคนในกลุ่มทุกคนแซวว่าเราหน้าเหมือนกันนะคะเขาก็จะเป็นเนื้อคู่ของเราประมาณนี้นะคะก็ขำกันใหญ่เลยนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะพอพวกเราลงจากรถไฟเนี่ยก็ต้องนั่งรถไปอีกนะคะระหว่างทางเนี่ยเราก็แวะรับประทานอาหารกลางวันนะคะไกด์พามากินร้านนี้ค่ะอาหารก็จะออกแบบสไตล์เสฉวนนะคะพอรับประทานอาหารเสร็จเนี่ยยังต้องนั่งรถต่อนะคะระหว่างทางเนี่ยก็ชมบ้านเรือนแถวนี้ไปนะคะในที่สุดพวกเราก็มาถึงทะเลสาบนามโชนะคะที่แปลว่าทะเลสาบสวรรค์ระหว่างที่รอผ่านประตูทางเข้าเนี่ยเราจะเห็นชาวบ้านแถวนั้นจูงหมามาให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะคะค่าถ่ายรูปกับหมาทิเบตเนี่ย10 หยวนค่ะพอเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติทะเลสาบนามโชเนี่ยจะรู้สึกว่าอากาศยังเย็นอยู่นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยแดดร้อนจ้ามากต้องใส่แว่นกันแดดเลยนะคะทะเลสาบนามชูเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่อันดับ2ของทิเบตและใหญ่อันดับ3ของจีนอยู่ที่ระดับความสูง 4,700 กว่าเมตรเหนือระดับน้ำทะเลชาวทิเบตมีความเชื่อว่าทะเลสาบแห่งนี้จะช่วยคุ้มครองฝูงแกะนะคะตรงบริเวณนี้นะคะจะมีร้านน้ำชาอยู่ร้านหนึ่งนะคะเป็นชาเนยค่ะพวกเราก็เข้าไปนั่งชิมนะคะแล้วก็ดูสาวทิเบตเขาชงชานะคะรสชาติของชามันจะออกแบบจืดๆแล้วก็เค็มนิดหนึ่งนะคะไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเข้มข้นเท่าไหร่แล้วก็ไม่หวานด้วยแต่ราคาค่อนข้างที่จะแพงเพราะว่าเป็นร้านน้ำชาร้านเดียวที่นั่นนะคะส่วนห้องน้ำเนี่ยคือแนะนำว่าห้ามเข้าเด็ดขาดนะขากลับต้องนั่งรถกลับลาซา4 ชั่วโมงนะคะเหนื่อยมากและตอนขึ้นเนี่ยทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยเพราะมันอยู่เหนือระดับน้ำทะเลสูงหน่อยนะคะจะรู้สึกเวียนหัวนะคะแล้วก็เหนื่อยมากแต่คุ้มมากจริงๆค่ะเพราะสถานที่เขาสวยจริงๆต้องไปนะคะหลังจากนั้นพวกเราก็บินเข้าเฉินตูนะคะได้ไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินชุนซีลู่แหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของเฉินตูค่ะและการแสดงหน้ากากอันลือชื่อศิลปะการแสดงชั้นสูงของเสฉวนวันสุดท้ายเนี่ยบริษัททัวร์ก็พาไปศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์หมีแพนด้านะคะที่นี่จะเป็นศูนย์คุ้มครองสัตว์ป่าที่สำคัญของเมืองเฉินตูช่วงและหลินห้วยก็เป็น2 ใน 28 ตัวหมีแพนด้าที่ทางการจีนเนี่ยส่งมอบให้ต่างประเทศดูแลนะคะแต่หมีแพนด้าที่นี่เนี่ยไม่ได้ข่าวสะอาดเหมือนสวนสัตว์เชียงใหม่บ้านเรานะเขาปล่อยเลี้ยงเองตามธรรมชาติทริป6 วัน5 คืนที่ไปกับทัวร์ทิเบตและเฉินตูได้เที่ยวแบบอิ่มอกอิ่มใจจบแบบสมบูรณ์นะคะทุกคนพอใจและสนุกมากการที่ได้มาเยือนดินแดนแห่งพระธรรมที่มีผู้นำทางจิตวิญญาณและองค์ดาไลลามะเป็นผู้นำสูงสุดของเขตปกครองพิเศษนี้เป็นรายการที่พวกเราต้องตามเก็บอยู่แล้วเหมือนดั่งในหนังสือ
1,000 สถานที่ที่คุณต้องไปก่อนตายค่ะฝันนี้เป็นจริงแล้วค่ะแล้วคุณล่ะเริ่มหรือยังคะโอเคจ้ะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย